สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมเพื่อนๆหลายคนที่มีผิวมันเนี่ยน่าจะเคยได้ยินประโยคหรือว่าเคยมีความเชื่ออยู่นะครับว่าคนผิวมันเนี่ยไม่ต้องทามอยส์เจอไรเซอร์ก็ได้หรือแย่ไปกว่านั้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยลองเปิดใจใช้มอยส์เจอไรเซอร์ที่ทำมาเฉพาะสำหรับคนผิวมันแล้วแต่กลับหน้ายิ่งมันเยิ้มไปกว่าเดิมซะอีกแถมบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาอุดตันที่เพิ่มเข้ามาด้วยวันนี้เนี่ยเราจะมาแก้ไขปัญหานี้กันทางทีมงานของพวกเราเนี่ยได้ทำรีเสิร์ชแล้วก็ออกไปซื้อมอยส์เจอไรเซอร์15ตัวที่ฮิตที่สุดสำหรับคนผิวมันมาในช่วงนี้ตั้งแต่ตัว drug store ไปจนถึงตัวที่หมอผิวหนังเนี่ยชอบแนะนำกันนะครับเพื่อดูว่าตัวไหนเนี่ยให้ความชุ่มชื้นได้จริงวันนี้เนี่ยเราขนเครื่องมาวัดให้เช่นเคยซึ่งผลเนี่ยน่าตกใจมากๆเลยคิดว่าจะเป็น case study ที่ดีมากๆให้กับทุกคนที่กำลังมีผิวมันอยู่นะครับถ้าพร้อมแล้วเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าถ้าคุณมาใหม่บนช่องนี้สวัสดีครับนี่อิงเองรีวิวทุกอย่างสกินแคร์และอาหารเสริมจากมุมมองส่วนผสมแบบไม่รับสปอนด้วยประสบการณ์การทำงานในวงการผลิตเครื่องสำอางมามากกว่า5ปีและทีมนักวิทยาศาสตร์เบื้องหลังที่มาช่วยให้คุณเนี่ยเลือกซื้อเลือกใช้ได้เก่งเหมือนคนในวงการผลิตถ้าคุณชอบรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเรารีบไปดูกันเลยก่อนอื่นนะครับคนผิวมันต้องเลือกมอยส์เจอไรเซอร์ยังไงเพื่อนๆบางคนอาจจะตอบว่าคำตอบเนี่ยง่ายมากเลยคุณอิงก็แค่เลือกมอยส์เจอไรเซอร์เนื้อเจลเนื้อบางเบาแค่นั้นเองก็จบแล้วไม่ใช่หรอแต่อิงเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยมีประสบการณ์พลาดมาแล้วนะครับกับมอยส์เจอไรเซอร์ที่เนื้อเนี่ยดูเป็นเจลดูบางเบามากแต่ทาแล้วเนี่ยหน้ากลับมันเยิ้มกว่าเดิมหรือว่ารู้สึกว่าข้างในเนี่ยยังแห้งแบบแปลกๆนะครับโดยที่ผิวด้านบนเนี่ยยังมีความมันเยิ้มอยู่จากประสบการณ์เนี่ยอิงบอกเลยว่าเนี่ยเป็นปัญหาที่พบบ่อยมากและเป็นปัญหาโลกแตกของคนผิวมันจริงๆ Moisturizer จกตาคนผิวมันมีอยู่จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทบทวนวิทยาศาสตร์กันแบบเร็วๆก่อนนะครับจะได้เลือกได้เป็นก่อนอื่นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคนผิวมันก็สามารถมีผิวที่ขาดน้ำได้เหมือนกันถึงผิวจะผลิตน้ำมันออกมาเยอะเนี่ยแต่ว่าด้านในผิวเนี่ยยังขาดน้ำอยู่นะครับและเมื่อผิวด้านในขาดน้ำเนี่ยเขาก็อาจจะผลิตน้ำมันออกมาเพิ่มเพื่อพยายามจะชดเชยทำให้ผิวเนี่ยยิ่งมันขึ้นกว่าเดิมเหนียวเหนอะหนะแล้วก็อาจจะเสี่ยงเป็นสิวด้วยนะครับเพราะว่าไขมันของเราเองนี่แหละเป็นตัวที่ก่อให้เกิดการอุดตันได้ง่ายมากๆ Moisturizer ที่ดีควรจะช่วยแก้ไขปัญหานี้นะครับไม่ใช่ทำให้ปัญหาเนี่ยแย่ลงอย่างแรกเนี่ยคือการเติมน้ำให้ผิวโดยหาส่วนผสมกลุ่ม humectants ที่ช่วยดึงน้ำเข้าผิวมานะครับตัวที่พบบ่อยเนี่ยก็จะเป็น hyaluronic acid กับ glycerin อย่างที่2คือหาส่วนผสมกลุ่ม emollients หรือว่าน้ำมันดีๆนะครับที่จะเข้ามาช่วยเติมความนุ่มความลื่นให้กับผิวสุดท้ายก็คือหาส่วนผสมกลุ่ม occlusive มาช่วยปิดผิวทำให้น้ำเนี่ยไม่ระเหยออกจากผิวนะครับแต่ก็ต้องเลือกให้ดีนะครับเพราะว่า occlusive ที่มีการปิดผิวมากจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการอุดตันได้เหมือนกันซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยวัดได้นะครับและนั่นก็คือสิ่งที่พวกเราจะทำกันในวันนี้ด้วยเครื่อง corneometer วัดความชุ่มชื้นแล้วก็เครื่อง sebometer วัดความมันของผิวก่อนเริ่มเนี่ยเราคัดเลือกผู้เข้าทดสอบให้เป็นคนที่มีผิวมันจริงโดยวัดค่าความมันที่เป็น baseline ก่อนนะครับถ้าไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยเราจะไม่รวมเข้าการทดสอบจากนั้นล้างหน้าให้สะอาดปล่อยผิวพัก30นาทีให้ค่า baseline คงที่วัดค่าความชุ่มชื้นด้วย corneometer และความมันด้วย sebometer หลังจากนั้นทา moisturizer ลงบนผิวหน้าในปริมาณเท่ากันทุกตัวรอ30นาทีแล้ววัดอีกครั้งหลังจาก moisturizer ซึมแล้วเราใช้เครื่องวัดทันทีโดยใช้ค่าเฉลี่ยของ3ครั้งมานะครับและวัดซ้ำอีกครั้งตอน2ชั่วโมงหลังทาโดยในแต่ละเช็คพอยต์เนี่ยเราจะวัดทั้งหมด3ครั้งและนำมาเฉลี่ยเพื่อความแม่นยำที่สุดของข้อมูลแต่ต้องขอย้ำว่านี่ไม่ใช่งานวิจัยทางคลินิกแบบเต็มรูปแบบ 100% นะครับเป็นการทดลองที่พวกเราพยายามทำกันเองเพื่อเปรียบเทียบความสามารถของ moisturizer แต่ละตัวผลลัพธ์เนี่ยอาจจะไม่ได้สะท้อนถึงการใช้ในชีวิตประจำวัน 100% แต่อาจจะช่วยให้เห็นแนวโน้มว่าแต่ละตัวเนี่ยเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ความมันได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่ามาดูตัวแรกกันเลยนะครับตัว COSRX The Ceramide Skin Barrier Moisturizing Mist ราคา750 บาทสำหรับ120 ml ตัวนี้เป็นตัวออกใหม่ที่น่าสนใจนะครับทางแบรนด์เขาเคลมว่า rich like a cream light as a mist คือบำรุงล้ำลึกเหมือนครีมแต่ว่าเนื้อเนี่ยบางเบาเป็น mist เขาเรียกนวัตกรรมอันนี้ว่า feather light นะครับเป็นการใช้เซรามายด์ในเนื้อที่บางเบามากจริงๆอิงก็แอบชอบคอนเซปต์นี้มากนะครับเพราะว่าเซรามายด์เนี่ยปกติเราจะหาได้แค่ใน moisturizer ที่มีเนื้อหนักคนผิวมันบางคนเนี่ยจะหาส่วนผสมกลุ่มเซรามายด์เสริมเกราะป้องกันผิวค่อนข้างยากใน moisturizer ที่มีความบางเบาซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาใช้เซรามายด์ตั้ง5ชนิดเลยนะครับแล้วก็มี pseudo ceramide ที่ช่วยกระตุ้นการสร้างเซรามายด์ในผิวด้วยในส่วนของ occlusive หรือว่าตัวปิดผิวเนี่ยตัวนี้เขาจะใช้ตัวที่ชื่อว่า dimethicone เป็นซิลิโคนที่มีความบางเบามากนะครับแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยสามารถหายใจได้ส่วนกลุ่ม emollients นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขาจะใช้เป็นกลุ่มพวก fatty acids แล้วก็ cholesterol เป็นไขมันดีที่สามารถช่วยเสริม
เกราะป้องกันผิวของเราได้ Humectants เนี่ยในตัวนี้เขาจะใช้ Panthenol มี Hyaluronic Acid 5 ขนาดโมเลกุลแล้วก็มี Natural Moisturizing Factors ต่างๆที่สามารถช่วยดึงน้ำเข้าผิวได้เดี๋ยวเราลองมาใช้เครื่องวัดกันเลยนะครับความชุ่มชื้นของผิวก่อนใช้เนี่ยอยู่ที่82นะครับหลังใช้ทันทีเนี่ยขึ้นมาที่99.1และหลังใช้ไป2ชั่วโมงเนี่ยค่าความชุ่มชื้นตกลงมานิดนึงอยู่ที่95.2โดยรวมเนี่ยเราวัดความชุ่มชื้นของผิวหรือว่าปริมาณน้ำในผิวที่เพิ่มขึ้น 16.1% หลังใช้นะครับส่วนค่าผิวมันนะครับก่อนใช้เนี่ยอาสาสมัครมีความมันอยู่ที่209หลังทาทันทีเนี่ยลดลงมาอยู่ที่202และหลังทา2ชั่วโมงเนี่ยกลับขึ้นมาอยู่ที่208โดยรวมเนี่ยความมันลดลง 0.5% หลังใช้นะครับพอได้ตัวเลขนี้มานี่คือสะใจมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวเลขที่ตรงกับคำสันนิษฐานของพวกเราเลยอย่างที่เห็นนะครับเครื่อง corneometer ที่วัดค่าน้ำในผิวเนี่ยแสดงให้เห็นว่าผิวเนี่ยมีน้ำเยอะขึ้นในขณะที่เครื่อง sebometer ที่ใช้วัดความมันของผิวเนี่ยแสดงให้เห็นว่าผิวเนี่ยไม่ได้มันขึ้นหลังจากใช้นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น case study ที่ดีมากเลยนะครับที่ทำให้เราเห็นว่า moisturizer สำหรับคนผิวมันเนี่ยควรที่จะหน้าตาและคุณสมบัติเป็นยังไงเพราะเขาเพิ่มความชุ่มชื้นได้แบบรวดเร็วโดยที่ล็อกความชุ่มชื้นอันนั้นไว้ได้แบบไม่ทำให้ผิวมันขึ้นระหว่างวันจริงๆทางแบรนด์ COSRX เขาก็ลงทุนทำวิจัยแบบ clinical study ของเขาเหมือนกันนะครับชี้ว่าตัวนี้สามารถลดการระเหยของน้ำออกจากผิวหรือว่า transepidermal water loss ได้ 107.4% ภายในแค่ครั้งแรกที่ใช้ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นผิวด้านบนได้ 77.8% และด้านในเกราะป้องกันผิวได้ 4.1% ตรงกับคอนเซปต์เติมน้ำให้ผิวโดยที่ไม่ทำให้ผิวเนี่ยมันขึ้นกว่าเดิมจริงๆเนี่ยเขามีสูตรเป็นเนื้อเข้มข้นด้วยนะครับตัว Ceramide Skin Barrier Moisturizer ตัวนี้ทางทีมบอกว่าอยากจะให้คุณอิงมาลองวัดเหมือนกันนะครับเพราะว่าน่าจะเป็น case study ที่น่าสนใจมาดูกันว่า moisturizer ที่เนื้อหนักเป็นครีมแบบนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนผิวมันด้วยเหมือนกันไหมเพราะทางแบรนด์เขาเคลมว่าตัวนี้เป็นเนื้อ silky นุ่มลื่นไม่หนักผิวเหมือนกันส่วนผสม active ingredient จะเหมือนกับในตัว mist เลยนะครับถ้าให้เดาเนี่ยเนื้อน่าจะมีความมันกว่าแต่เดี๋ยวเรามาใช้เครื่องวัดดูกันเลยก่อนใช้เนี่ยผู้เข้าร่วมมีความชุ่มชื้นผิวอยู่ที่ 90.7 หลังใช้ทันทีขึ้นมาอยู่ที่ 109.3 และหลังใช้2ชั่วโมงเนี่ยลดลงมานิดนึงอยู่ที่ 104.9 โดยรวมเนี่ยผิวมีความชุ่มชื้นมากขึ้น 15.7% ส่วนความมันเนี่ยก่อนใช้อาสาสมัครมีค่าอยู่ที่206หลังใช้ทันทีขึ้นมาที่228เลยและหลังใช้2ชั่วโมงก็ขึ้นต่อเนื่องมาอีกนะครับอยู่ที่230แต่เนี่ยต้องบอกว่าโดยปกติเนี่ยเราต้องทดสอบครีมแบบนี้บนคนผิวแห้งนะครับพอทดสอบกับคนผิวมันเนี่ยค่าก็เลยอาจจะดูมีความมันขึ้นกว่าเดิมเยอะเป็นค่าการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ 11.7% ซึ่งค่าพวกนี้เนี่ยก็ตรงตามคาดเหมือนกันเลยเครื่อง corneometer แสดงให้เห็นว่าผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้นพอๆกับตัว mist เลยนะครับในขณะที่เครื่อง sebometer เนี่ยแสดงให้เห็นว่าความมันของผิวเนี่ยเพิ่มขึ้นหลังจากเวลาผ่านไปมากกว่าตัว mist เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่มีผิวปกติถึงผิวแห้งแต่คนที่มีผิวมันควรจะเลือกตัว mist แทนนะครับซึ่งตัว moisturizer ของเขาเนี่ยก็มี clinical study เหมือนกันชี้ว่าเพิ่มความชุ่มชื้นได้นาน200ชั่วโมงปลอบประโลมและลดความแดงได้ภายใน30นาทีแล้วก็ช่วยลดความแห้งคันได้หลังจาก4อาทิตย์นะครับต่อไปนะครับมาดูตัว Physio Gel Daily Moisture Therapy Hydro Gel Cream ราคา700 บาทสำหรับ70 ml กันบ้างหลายๆคนจะมีภาพจำว่า Physio Gel เนี่ยจะต้องเป็นเนื้อครีมหนักเท่านั้นแต่หลังๆมาเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีสูตรสำหรับคนผิวมันมากขึ้นด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่าช่วยรีเซ็ตผิวแห้งเสียให้กลับมานุ่มฟูซึมไวบางเบาไม่หนักผิว10 วิก็พลิกผิวได้ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเซรามายด์เหมือนกันนะครับแต่ว่ามีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนั่นก็คือตัวเซรามายด์ NP มี Hyaluronic Acid 2 ขนาดโมเลกุลแล้วก็ Panthenol ที่ช่วยเป็น Humectant ดึงน้ำเข้าผิวในส่วนของ Occlusive เนี่ยตัวนี้เขาจะไม่ได้เน้นมากนะครับเท่าที่ดู ingredient list เนี่ยก็คิดว่าไม่ได้มีตัวไหนที่แบบช่วยกักเก็บน้ำได้แบบขนาดนั้นจะเน้นเป็นการเติมน้ำมากกว่านะครับแต่ส่วนผสมที่น่าสนใจที่สุดในตัวนี้สำหรับอิงนะครับก็คือตัว Copper Tripeptide 1เป็น peptide ตัวหนึ่งที่สามารถเจอได้ในของเหลวในร่างกายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในพลาสมาในฉี่นะครับหรือว่าแม้แต่ในน้ำลายของเรามีวิจัยใหม่ๆออกมาชี้ว่าตัวนี้สามารถช่วยลดอาการอักเสบของผิวได้ดีแล้วก็อาจจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยมีความกระชับมากขึ้นแล้วก็ลดริ้วรอยได้เดี๋ยวเรามาใช้เครื่องวัดกันดูเลยนะครับเครื่องวัดความชุ่มชื้นเนี่ยแสดงให้เห็นว่าหลังจากใช้2ชั่วโมงความชุ่มชื้นหรือว่าปริมาณน้ำในผิวเนี่ยเพิ่มขึ้น 14% ส่วนเครื่อง sebometer หรือว่าเครื่องวัดความมันเนี่ยแสดงให้เห็นนะครับว่าหลังจาก2ชั่วโมงผิวมันน้อยลง 0.5% จริงๆผลลัพธ์ก็คล้ายๆกับตัว COSRX เลยนะครับแต่ว่าค่าความชุ่มชื้นที่เราวัดได้เนี่ยน้อยกว่านิดนึงแต่ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่มีผิวมันต้องการเติมน้ำให้ผิวโดยที่ไม่ทำให้ผิวเนี่ยมันเยิ้มกว่าเดิมระหว่างวันนะครับตัวต่อไปเรามาดูของอิลลี่ยูนกันละกันนะครับช่วงนี้กำลังไวรัลอยู่เพราะว่า
beauty blogger ท่านหนึ่งบน TikTok ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน แบรนด์ Illiu เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่เขาจะเน้นความเรียบง่ายสุดๆเลยทุกคนเน้นส่วนผสม ingredient list แบบสั้นมากๆเลยอะจะไม่ได้เน้น active ingredient เยอะมากนะครับแต่ว่าเขาจะเน้นเรื่องความคุ้มค่ามากๆเลยนะครับอย่างตัวเนี้ยราคา549 บาทแต่ว่าได้มา175 ml เลยตัวนี้เนี่ยเขาจะเคลมแรงเรื่องการช่วยลดผิวร้อนผิวไหม้นะครับช่วยปลอบประโลมผิวแบบทันทีส่วนผสมที่ใส่มาเนี่ยก็เรียบง่ายมากนะครับมีเซรามายด์1ตัวนะครับเป็นตัว NP Humectant ก็จะใช้เป็นตัว propanediol กับ glycerin ใส่มาแบบจุกๆเลยนะครับเป็นส่วนผสมที่2กับ3ส่วน emollient ก็จะมีตัว squalane นะครับเป็นไขมันดีที่ช่วยทำให้ผิวนุ่มขึ้นส่วน occlusive ก็จะไม่ได้เน้นมากนะครับเดี๋ยวมาใช้เครื่องวัดค่ากันเลยนะครับความชุ่มชื้นของผิวอาสาสมัครเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 9.4% หลังจากใช้2ชั่วโมงส่วนความมันของผิวเนี่ยเพิ่มขึ้น 1.9% หลังจาก2ชั่วโมงจริงๆก็เป็นค่าที่โอเคมากๆเลยเหมือนกันนะครับเหมาะกับคนผิวมันมากเป็น moisturizer ผิวมันที่ราคาคุ้มค่ามากเรียบง่ายไม่มีน้ำหอมนะครับเหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายด้วยความมันของผิวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะกับคนผิวมันอยู่ต่อไปคือเป็นแบรนด์จีนที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะครับตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเนื้อเจลนะครับแต่ว่าเท่าที่สังเกตเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเจลทึบที่คล้ายๆกับโลชั่นเหมือนกันนะจะเห็นว่ามีสีชมพูอ่อนๆนะครับซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วมาจากตัววิตามิน B12 ใช่แล้วนะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นๆกับสิ่งนี้เพราะว่าอิงก็เคยพูดถึงแล้วนะครับเป็นเคมีที่ใช้ในตัวงาน The Ordinary เซรั่มนมชมพูเหมือนกันตัวสารเคมีตัวนี้จะเป็นสีชมพูเข้มเลยนะครับแต่ว่าถ้าใส่นิดเดียวเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นชมพูอ่อนๆแบบนี้เลยมีงานวิจัยชี้ว่าสามารถช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ลดความแดงได้ตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ emollient ที่ส่วนตัวเนี่ยอิงชอบมากชื่อหลังกล่องเนี่ยคือ cetearyl olivate กับ sorbitol olivate นะครับแต่ว่าชื่อทางการค้าเนี่ยเขาชื่อว่า Olivium 1000เป็นส่วนผสมที่เคยเจอครั้งแรกเลยนะในงาน Neutrogena Hydro Boost Gel Cream ตัวนั้นน่ะเป็นเนื้อเจลครีมที่ไอคอนิกมากๆเลยนะครับหลายๆคนในวงการเนี่ยถือว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นน่ะจะเป็นตัวแรกเลยที่ทำให้แคตตากรีเนี้ยมันป๊อปปูล่าขึ้นมาเป็นผู้บุกเบิกเนื้อเจลครีมเลยก็ว่าได้นอกจากนี้เขาก็มี Ectoin เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใส่มากี่เปอร์เซ็นต์ถ้าใส่มามากกว่า 0.5% เนี่ยก็จะสามารถช่วยเพิ่มความแข็งแรงของเกราะป้องกันผิวได้ความชุ่มชื้นของผิวหลังจากใช้ตัวนี้ไป2ชั่วโมงเนี่ยเพิ่มขึ้น 7.2% ส่วนความมันเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับอยู่ที่ 4.8% ก็เป็นค่าที่ make sense สำหรับอิงนะครับเพราะว่าเนื้อของเขาก็จะมีความทึบมีสัดส่วนของน้ำมันอยู่ในนั้นเหมือนกันแต่ก็มีไม่ได้เยอะนะครับส่วนตัวอิงมองว่าก็ยังเหมาะกับคนที่มีผิวมันอยู่อิงว่าจุดเด่นของตัวนี้คือทำให้ผิวนุ่มมากเลยนะครับอิงว่าน่าจะมาจากตัว Olivium 1000 นี่แหละใครชอบผิวหรือว่า finish แบบนุ่มเด้งเนี่ยตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับต่อไปนะครับเป็นเจลครีมออกใหม่จากสีจันตัว Barrier Boost Soothing Gel Cream ราคา389 บาทสำหรับ50 ml จริงๆก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับว่าปีนี้สีจันจะออกเจลครีมอีกตัวนึงมาดูกันว่าสูตรนี้จะสู้ได้ไหมส่วนผสมตัวนี้เนี่ยอิงว่าเขาจะเน้นช่วยปลอบประโลมผิวมากกว่าสูตรแรกอีกนะครับเขาใช้สารสกัดจากใบบัวบกเหมือนกับในสูตรสีฟ้าอ่อนนะครับแต่ว่าตัวนี้จะมีเพิ่มส่วนผสมของสารสกัดข้าวโอ๊ตเข้ามาด้วยซึ่งข้าวโอ๊ตเนี่ยเป็นส่วนผสมที่เวิร์กมากๆเลยกับการปลอบประโลมผิวเท่าที่จำได้เนี่ยน่าจะเป็นส่วนผสมธรรมชาติแค่1 ใน 2ตัวเท่านั้นนะครับที่ทาง อย.อเมริกาเขา approve ว่าสามารถใช้เคลมเรื่องการปลอบประโลมผิวได้จริงเพราะว่ามีงานวิจัยดีๆสนับสนุนเยอะมากในด้านนี้นอกจากนี้ก็มี Ectoin เหมือนกับในตัว Skintific เลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเขาก็ไม่ได้แจ้งมาเหมือนกันว่าใส่มากี่เปอร์เซ็นต์ต้องมากกว่า 0.5% ถึงจะเห็นผลนะครับถ้าอิงดาวเนี่ยตัวนี้น่าจะเพิ่มน้ำได้เยอะนะครับเพราะว่าส่วนผสมที่2เป็นตัว Glycerin เลยเป็น Humectant เติมน้ำที่ดีมากๆและน่าจะเพิ่มความมันผิวน้อยนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เน้นพวก emollient ด้วยความชุ่มชื้นของผิวเนี่ยเพิ่มขึ้น 13.7% หลังจากใช้2ชั่วโมงเลยนะครับค่อนข้างสูงเลยทีเดียวส่วนความมันของผิวเนี่ยเพิ่มขึ้นนิดเดียวนะครับแค่ 1.2% หลังจากใช้2ชั่วโมงก็เป็นตัวเลขที่ตรงตามคาดประมาณนึงถ้าถามว่าส่วนตัวอิงชอบสูตรนี้หรือว่าสูตรเก่ามากกว่าจริงๆก็แอบเทใจมาสูตรนี้นิดนึงนะครับอิงว่าสูตรนี้ทำให้ผิวนุ่มกว่าเดิมนะครับแล้วก็จริงๆชอบส่วนผสมของ Ectoin อยู่แล้วด้วยต่อไปคือตัว Clear Nose นะครับอันนี้เป็น moisturizer gel cream ที่ฮิตมากๆเลยแล้วก็ฮิตมาหลายปีแล้วด้วยเราน่าจะเคยรีวิวไปแล้วเนอะตัวนี้แต่เดี๋ยววันนี้จะมาลองใช้เครื่องวัดให้ดูนะครับเขาเคลมว่าเป็น moisturizer ซึมไวไม่อุดตันดูฉ่ำน้ำชุ่มชื้นดูอิ่มฟูทันทีไม่สิวด้วยนะจริงๆตัวนี้เขาเป็นเนื้อโลชั่นเลยนะทุกคนเป็น emulsion ทึบๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีสัดส่วนของน้ำมันอยู่เยอะพอสมควรส่วนผสมที่2กับที่4คือ glycerin กับ propanediol นะครับเป็น humectant ช่วยดึงน้ำเข้าผิวได้ดี emollient ของเขาเนี่ยคล้ายกับในตัว Skintific มากๆมี squalane ที่เป็นไขมันดีแล้วก็ใช้ Olivium 1000 เหมือนกันเลยนอกจากนี้เนี่ยเขาก็จะมีพวกเซรามายด์หลายตัวนะครับ NG NP AP AG สามารถช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวได้ดีลงไปเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นว่ามี shea butter ที่เป็น emollient ที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยน่าจะมีส่วนผสมที่เป็นออยล์มากกว่าตัวอื่นที่เรารีวิวมาในวันนี้นะครับส่วนเรื่องเคลมที่เขาบอกว่าไม่สิวเนี่ยจริงๆอาจจะมาจากตัว niacinamide ก็ได้นะครับแล้วก็มี panthenol ที่สามารถช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีนะครับด้วยความที่เป็นสินค้าที่ขายเป็นซองด้วยเนี่ยอิงเลยคิดว่าเขาอาจจะต้องทำให้เนื้อมันกลางๆนิดนึงค่าความชุ่มชื้น
ๆของผิวเนี่ยเพิ่มขึ้น 7.1% นะครับส่วนค่าความมันของผิวเนี่ยเพิ่มขึ้น 5.8% ส่วนตัวเองว่าสูตรเนี้ยคนผิวปกติก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่สูตรผิวแห้งก็อาจจะยังเอาไม่ค่อยอยู่ก็ยังเป็นครีมซองราคาน่ารักที่ส่วนผสมโอเคเลยนะครับสามารถช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวได้วันนี้ก็เก็บครบไป7ตัวนะครับแต่จริงๆทีมงานออกไปซื้อมาอีกเยอะมากเลยนะครับน่าจะมีอยู่อีกประมาณ 7-8 ตัวเลยถ้าใครอยากได้พาร์ท 2ก็คอมเมนต์บอกเราได้ด้านล่างนะครับหรือว่าใครอยากจะให้เราวัดตัวอื่นๆนะครับอย่างเช่นผิวแห้งผิวปกติก็คอมเมนต์บอกได้ด้านล่างเช่นกันนะครับแต่เดี๋ยวจะขึ้นสรุปของคลิปนี้ให้ดูก่อนละกันด้านซ้ายก็จะเป็น ranking ของตัวช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นส่วนด้านขวาก็จะเป็น ranking ของตัวที่เพิ่มความมันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับมากกว่าใดๆเลยเนี่ยคือหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเห็นนะครับว่า moisturizer ที่ดีเนี่ยมันต้องเลือกยังไงแต่ละตัวเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเหมาะกับทุกคนนะครับยิ่งคนผิวมันเนี่ยต้องดูให้ดีเลยเน้นเติมน้ำโดยที่ไม่เพิ่มความมันระหว่างวันแต่อย่างที่บอกเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแค่การวัดคร่าวๆของทีมงานพวกเราเองเท่านั้นอาจจะไม่ได้สะท้อนถึงการใช้ในชีวิตประจำวันแบบ 100% นะครับถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ให้พวกเราเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย